การค้นพบทางโบราณคดีหลายครั้งได้เปิดเผยเรื่องราวอันน่าทึ่งเกี่ยวกับอดีตซึ่งบางครั้งก็เผยให้เห็นความจริงที่ถูกซ่อนไว้ภายใต้กาลเวลาและท้าทายความเข้าใจของเราในคลิปนี้อับดุลไททูบจะนำเสนอ10การค้นพบที่น่าทึ่งและยังคงเป็นปริศนาซึ่งวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ยังไม่สามารถให้คำตอบที่ชัดเจนได้รู้ไหมครับสมองของเรามีไขมันเป็นส่วนประกอบหลักและโอเมก้า 3 คือไขมันสำคัญที่ช่วยทั้งเรื่องความจำอารมณ์และการทำงานของสมองโดยรวมแต่น่าเสียดายที่ร่างกายสร้างโอเมก้า 3 เองไม่ได้ต้องได้รับจากอาหารเท่านั้นผมเลยเลือกตัวช่วยง่ายๆอย่างโอเมก้า 3 Norway Daily ครับช่วยเติมเต็มโอเมก้า 3 ที่จำเป็นต่อร่างกายในแต่ละวันได้อย่างสะดวกและมั่นใจศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ clarity.asia/abdulthai YouTube หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ1. ชุดเครื่องมือของหมอผีแห่งปอมเปอีณเมืองปอมเปอีดินแดนโรมันโบราณนักโบราณคดีได้ขุดค้นพบกล่องไม้ที่ผุพังไปตามกาลเวลาภายในบ้านหลังหนึ่งแต่สิ่งที่อยู่ภายในยังคงสภาพสมบูรณ์อย่างน่าเหลือเชื่อโดยถูกเก็บรักษาไว้ใต้เท่าฐานที่ทับถมเมืองแห่งนี้หลังจากการปะทุของภูเขาไฟวิสูเวียสในปีค.ศ. 79ภายในกล่องบรรจุวัตถุขนาดเล็กราว100ชิ้นประกอบไปด้วยปุ่มกระดูกแมลงปีกแข็งแกะสลักอวัยวะเพศชายขนาดจิ๋วผลึกคริสตัลกะโหลกจำลองและตุ๊กตาขนาดเล็กจากการตรวจสอบไม่พบวัตถุมีค่าเช่นทองคำจึงนำไปสู่ข้อสันนิษฐานว่าสิ่งของเหล่านี้อาจเป็นของทาสและเป็นส่วนหนึ่งของชุดเครื่องมือของหมอผีที่ใช้ในพิธีกรรมเกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์การตั้งครรภ์หรือแม้กระทั่งการทำนายโชคชะตา 2. รองเท้าหนังเก่าแก่ที่สุดในโลกอาร์เมเนียรองเท้าหนังอายุ 5,500 ปีซึ่งถือว่าเก่าแก่ที่สุดในโลกถูกค้นพบในสภาพสมบูรณ์ภายในถ้ำแห่งหนึ่งที่ประเทศอาร์เมเนียรองเท้าชิ้นนี้มีขนาดเทียบเท่ากับรองเท้าสตรีเบอร์ 7 ในปัจจุบันการค้นพบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากโดยปกติแล้ววัสดุอย่างหนังและพืชจะย่อยสลายไปอย่างรวดเร็วรองเท้าดังกล่าวผลิตจากหนังวัวชิ้นเดียวด้วยเทคนิคที่ปัจจุบันเรียกว่าโฮลคัตซึ่งเป็นกรรมวิธีที่มีราคาสูงและต้องอาศัยช่างฝีมือผู้ชำนาญการออกแบบที่ดูร่วมสมัยนี้สร้างความประหลาดใจให้กับมาโนโล บลานิกนักออกแบบรองเท้าชื่อดังระดับโลกเป็นอย่างมากภายในรองเท้าถูกยัดด้วยหญ้าซึ่งอาจทำหน้าที่เป็นฉนวนกันความร้อนหรือเป็นอุปกรณ์รักษารูปทรงในยุคแรกเริ่มแต่ประเด็นที่น่าขบคิดคือเหตุใดรองเท้าที่มีอายุหลายพันปีจึงมีการออกแบบที่ใกล้เคียงกับรองเท้ายุคใหม่ได้อย่างน่าทึ่งซึ่งอาจบ่งชี้ว่าความก้าวหน้าด้านการออกแบบในยุคนั้นอาจซับซ้อนกว่าที่เราเคยเข้าใจ 3. รถม้าดวงอาทิตย์แห่งเดนมาร์กในปี 1902 ชาวนาในประเทศเดนมาร์กได้ค้นพบรถม้าแห่งดวงอาทิตย์โดยบังเอิญในสภาพแตกหักเป็นชิ้นส่วนก่อนจะได้รับการบูรณะขึ้นใหม่โดยผู้เชี่ยวชาญจากพิพิธภัณฑ์แห่งชาติเดนมาร์กประติมากรรมสำริดชิ้นนี้สร้างขึ้นด้วยเทคนิคการหล่อขี้ผึ้งประกอบด้วยจานกลมที่เคลือบด้วยแผ่นทองคำบางๆเพียงด้านเดียวและถูกลากโดยม้าหนึ่งตัวลักษณะดังกล่าวทำให้นักโบราณคดีตีความว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับตำนานทางดาราศาสตร์ที่ม้าทำหน้าที่ลากดวงอาทิตย์ข้ามฟากฟ้าในเวลากลางวันและเดินทางสู่โลกใต้พิภพในเวลากลางคืนอย่างไรก็ตามในงานวิจัยปี 2006 ได้มีการเสนอแนวคิดใหม่ว่าวงกลมบนรถม้ามีรูปแบบทางคณิตศาสตร์ที่น่าสนใจโดยจำนวนลายประดับบนด้านที่เคลือบทองมีทั้งหมด52ลายซึ่งเท่ากับจำนวนสัปดาห์ใน1ปีทำให้เป็นไปได้ว่ามันอาจถูกใช้เป็นปฏิทินเคลื่อนที่ต่อมาในปี 2008 นักดาราศาสตร์ยังเสนอเพิ่มเติมว่ารถม้าชิ้นนี้อาจมีความสามารถในการทำนายสุริยุปราคาได้อีกด้วยถึงอย่างนั้นหน้าที่ที่แท้จริงของมันเมื่อ 3,400 ปีก่อนก็ยังคงเป็นปริศนาที่รอการไขคำตอบ 4. ค้อนโบราณในหินสหรัฐอเมริกาเดือนมิถุนายนปี 1936 สองสามีภรรยาเอมมาและแม็กซ์ฮานได้ค้นพบก้อนหินที่มีชิ้นไม้โผล่ออกมาในเมืองลอนดอนรัฐเท็กซัส 10 ปีต่อมาบุตรชายของพวกเขาได้ทุบก้อนหินนั้นออกและสิ่งที่ปรากฏคือค้อนที่มีลักษณะเหมือนกับเครื่องมือสมัยใหม่ฝังตัวแน่นอยู่ในหินปูนจากยุคครีเทเซียสซึ่งเป็นยุคของไดโนเสาร์ค้อนดังกล่าวมีความยาว6นิ้วมีลักษณะคล้ายกับเครื่องมือของคนงานเหมืองในศตวรรษที่19ด้ามจับยังคงสภาพดีและมีเปลือกหอยที่ยังไม่กลายเป็นฟอสซิลติดอยู่
นักวิจัยนามว่าเกรนเจคูบันได้ตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ที่ค้อนสมัยใหม่นั้นจะถูกห่อหุ้มด้วยหินที่มีอายุถึง110ถึง115ล้านปีเขาได้เสนอคำอธิบายว่าปรากฏการณ์นี้อาจเกิดขึ้นจากกระบวนการที่เรียกว่าคอนครีชันโดยแร่ธาตุในหินปูนยุคครีเทเซียสดั้งเดิมได้ละลายและกลับมาแข็งตัวใหม่ห่อหุ้มรอบค้อนซึ่งอาจจะเป็นของคนงานเหมืองที่ทำตกไว้เมื่อศตวรรษก่อนทำให้ชั้นหินที่เห็นเป็นเพียงหินที่ก่อตัวขึ้นใหม่แต่มีองค์ประกอบของหินโบราณแม้จะมีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์แต่ภาพของค้อนที่ฝังในหินนั้นก็ยังคงสร้างความฉงนสนเท่ได้เสมอ 5. ถุงยางอนามัยอายุ200ปีที่มีภาพวาดเนเธอร์แลนด์ถุงยางอนามัยอายุ200ปีซึ่งถูกผลิตขึ้นในกรุงปารีสได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคอลเลกชันศิลปะมันถูกทำขึ้นจากไส้แกะมีความยาว20เซนติเมตรและสร้างขึ้นเพื่อเป็นของที่ระลึกบนผิวของถุงยางอนามัยมีการสลักภาพเชิงสังวาสเป็นรูปแม่ชีเปลือยบางส่วนกำลังชี้ไปยังอวัยวะเพศของนักบวช3คนพร้อมข้อความว่านี่แหละตัวเลือกของฉันจอยเซเลนพันธรักษ์ผู้ดูแลเผยว่าภาพวาดเหล่านี้สะท้อนถึงรสนิยมของผู้ครอบครองและจากการตรวจสอบด้วยแสง UV พบว่าถุงยางอนามัยชิ้นนี้ไม่เคยผ่านการใช้งานในช่วงยุค 1830 ที่คริสตจักรนั้นมีบทบาทต่อต้านเรื่องเพศอย่างเข้มข้นสินค้าประเภทนี้จึงถูกซื้อขายอย่างลับๆในซ่องโสเภณีการค้นพบนี้ไม่เพียงเปิดเผยวัฒนธรรมลับในอดีตแต่ยังทิ้งคำถามไว้ว่าใครคือตัวเลือกที่แท้จริงตามความหมายในภาพนั้น 6. ย่ามยาหลอนประสาทโบราณโบลิเวียย่ามโบราณอายุกว่า 1,000 ปีถูกขุดพบในปี 2008 ใกล้กับทะเลสาบติติกากาประเทศโบลิเวียจากการศึกษาพบว่าย่ามใบนี้ถูกเย็บขึ้นมาจากจมูกของสุนัขจิ้งจอก3ตัวด้วยฝีมือของคนในวัฒนธรรมติวานากูหนึ่งในอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่และลึกลับที่สุดของอเมริกาใต้ภายในย่ามพบอุปกรณ์สำหรับปรุงยาโบราณหลายชิ้นเช่นไม้พายกระดูกสำหรับบดเมล็ดพืชแผ่นบดที่ประดับด้วยอัญมณีและท่อขนาดเล็กที่ทำจากกระดูกเมื่อนักวิจัยได้ตรวจสอบสารตกค้างภายในด้วยเทคนิคพิเศษก็พบร่องรอยของสารออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทถึง5ชนิดได้แก่โคเคนเบนโซอิลเอ็กโกนีนบูโฟเทนีนฮามีนและไดเมทิลทริปทามีนซึ่งเป็นสารประกอบหลักในเครื่องดื่มอายาวาสกาที่ใช้ในพิธีกรรมของชนพื้นเมืองอเมริกาใต้ในปัจจุบันการค้นพบนี้บ่งชี้ว่ามนุษย์รู้จักใช้พืชที่ทำให้เกิดภาพหลอนมาแล้วอย่างน้อย 1,000 ปีนักวิจัยเชื่อว่าเจ้าของย่ามใบนี้น่าจะเป็นหมอผีหรือผู้ประกอบพิธีกรรมอย่างไรก็ตามสูตรยาที่ซับซ้อนซึ่งพบในย่ามใบนี้ไม่เคยปรากฏในหลักฐานทางโบราณคดีชิ้นใดมาก่อนทำให้ยังคงเป็นปริศนาว่ามันถูกใช้ในพิธีกรรมของชาวติวานากูอย่างไร 7. รอยเท้าปีศาจอังกฤษในปี 1855 ได้เกิดปรากฏการณ์ปริศนาที่ถูกขนานนามว่ารอยเท้าปีศาจหรือ Devil's Footprint ขึ้นในแคว้นเดวอนประเทศอังกฤษคืนวันที่ 8-9 กุมภาพันธ์หลังหิมะตกหนักได้มีผู้พบรอยเท้าลึกลับที่มีลักษณะคล้ายกับกีบเท้าสัตว์ปรากฏเป็นแนวยาวครอบคลุมระยะทางกว่า 60-160 กิโลเมตรทั่วแคว้นเดวอนและบางส่วนของแคว้นดอร์เซตรอยเท้าดังกล่าวปรากฏในลักษณะเป็นเส้นตรงข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆทั้งแม่น้ำกองฟางหลังคาบ้านหรือแม้กระทั่งท่อระบายน้ำขนาดเล็กลักษณะที่ผิดธรรมชาตินี้ทำให้ผู้คนในยุคนั้นเชื่อว่าเป็นรอยเท้าของซาตานนักวิจัยในยุคต่อมาเช่นไมค์แดชได้เสนอว่ารอยเท้าเกิดจากสัตว์สีเท้าบางชนิดในขณะที่โจนิกเกลตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องราวอาจถูกปรุงแต่งขึ้นอย่างไรก็ตามหลักฐานที่มีอยู่ค่อนข้างจำกัดโดยมาจากจดหมายและภาพร่างรอยเท้าเพียงแหล่งเดียวซึ่งบนจดหมายนั้นยังมีการระบุข้อความว่าห้ามเผยแพร่อันเป็นการบ่งชี้ถึงความพยายามที่จะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับปรากฏการณ์รอยเท้าปีศาจจึงยังคงเป็นปริศนาที่ท้าทายคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์มาจนถึงทุกวันนี้ 8. โครงกระดูกที่มีมือเทียมเหล็กเยอรมนีณเมืองไฟรซิงประเทศเยอรมนีนักโบราณคดีได้ขุดพบโครงกระดูกมนุษย์จากช่วงปี 1450 ถึง 1620 ที่มีความหมายพิเศษคือที่แขนซ้ายของเขามีมือเทียมซึ่งทำจากโลหะสวมอยู่มือเทียมนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อทดแทนนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยที่ขาดหายไปโดยยังคงรักษานิ้วโป้งเดิมไว้วอลเตอร์เออร์ลิงเกอร์นักวิจัยผู้ศึกษาการค้นพบนี้เปิดเผยว่านิ้วเทียมทั้ง4ทำจากแผ่นโลหะที่ถูกดัดโค้งให้งอเพื่อเลียนแบบลักษณะของมือในท่าพักตามธรรมชาติ
จากนั้นจึงหุ้มด้วยหนังสัตว์และพันด้วยผ้าเพื่อยึดติดกับแขนการค้นพบนี้สะท้อนให้เห็นถึงความก้าวหน้าทางการแพทย์ในยุคกลางและความใส่ใจต่อผู้ที่สูญเสียอวัยวะนี่ไม่ใช่หลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่ถูกค้นพบแต่ยังมีมือเทียมลักษณะเดียวกันอีกราว50ชิ้นที่พบทั่วยุโรปกลางซึ่งบางชิ้นมีกลไกซับซ้อนที่ทำให้นิ้วสามารถขยับได้แต่สิ่งที่ยังคงเป็นปริศนาก็คือชายผู้นี้สูญเสียนิ้วไปได้อย่างไรและมือเทียมโลหะนี้มีบทบาทในการใช้ชีวิตประจำวันของเขามากน้อยเพียงใด 9. แผ่นดินเผาไฟตอสปริศนากรีซในปี 1908 นักโบราณคดีชาวอิตาลีลูจิเพอร์เนียได้ขุดพบจานดินเผาที่ไม่ธรรมดาชิ้นหนึ่งณเมืองโบราณไฟตอสบนเกาะครีตอยู่ภายในซากปรักหักพังของพระราชวังอารยธรรมมิโนอันโดยจานดินเผานี้มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ16เซนติเมตรและมีอายุราว 4,000 ปีบนพื้นผิวของจานปรากฏสัญลักษณ์ที่ถูกประทับไว้รวมทั้งสิ้น242ตัวสัญลักษณ์เหล่านี้มีรูปร่างที่ดูคุ้นตาเช่นรูปคนปลาผึ้งดอกไม้และนกพิราบซึ่งถูกปั๊มลงบนดินเหนียวก่อนจะนำไปเผาด้วยความร้อนสูงเพื่อความทนทานจนถึงปัจจุบันยังไม่มีผู้ใดสามารถถอดความหมายของสัญลักษณ์เหล่านี้ได้มันอาจทำหน้าที่เป็นตัวอักษรพยางค์หรือแม้กระทั่งคำแต่ด้วยจำนวนสัญลักษณ์ที่มีอยู่อย่างจำกัดทำให้การถอดรหัสเป็นไปได้ยากอย่างยิ่งในช่วงแรกความสมบูรณ์ของมันทำให้เกิดข้อกังขาว่าอาจจะเป็นของปลอมแต่ผลการทดสอบอายุด้วยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์ได้ยืนยันว่าเป็นของจริงทิ้งไว้เพียงปริศนาว่าแผ่นจานไฟตอสนี้คืออะไรกันแน่เป็นบันทึกทางประวัติศาสตร์เกมกระดานหรือเป็นเพียงงานศิลปะโบราณชิ้นหนึ่ง 10. รอยสักบนกระดูกของมัมมี่ชินชอโรชิลีมัมมี่ชินชอโรคือกลุ่มมัมมี่ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเท่าที่มีการค้นพบโดยบางร่างมีอายุย้อนไปได้ไกลถึง 7,000 ปีก่อนคริสตกาลหนึ่งในมัมมี่เพศชายที่ถูกค้นพบเคยได้รับการยอมรับว่าเป็นหลักฐานของมนุษย์ที่มีรอยสักเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์การค้นพบนี้จุดประกายให้เกิดการถกเถียงทางวิชาการเพื่อเปรียบเทียบอายุกับเออร์ซี่มนุษย์น้ำแข็งที่พบในเทือกเขาแอลป์ซึ่งผลจากการตรวจสอบในเวลาต่อมาพบว่าเออร์ซี่มีอายุเก่าแก่กว่าประมาณ500ปีอย่างไรก็ตามรอยสักของมัมมี่ชินชอโรกลับมีความน่าสนใจในมิติทางวัฒนธรรมชาวชินชอโรมีวัฒนธรรมในการทำมัมมี่ที่เป็นเอกลักษณ์โดยจะทำมัมมี่ให้กับสมาชิกทุกคนในสังคมอย่างเท่าเทียมกันแต่จากร่างมัมมี่กว่า96ร่างที่ถูกค้นพบในบริเวณเดียวกันมีเพียงชายผู้นี้คนเดียวเท่านั้นที่มีรอยสักเป็นรูปจุดเล็กๆบริเวณเหนือริมฝีปากบนซึ่งอาจเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกถึงสถานะพิเศษเช่นการเป็นผู้นำหรือผู้มีอำนาจศักดิ์สิทธิ์ปริศนาอายุ 7,000 ปีนี้จึงยังคงทิ้งคำถามที่ไร้คำตอบไว้ให้นักโบราณคดีคบคิดต่อไป